ประวัติศาสตร์จังหวัดนครพนม 1. ยุคก่อนการตั้งเมือง ก่อนพ.ศ. 2310 ร่องรอยอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่ลุ่มน้ำโขง อิทธิพลของวัฒนธรรมทวารวดี ล้านช้าง ขอม ชุมชนพื้นเมืองลาวพวน ลาวเวียง ลาวโศง ก่อนยุคสมัยใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างลุ่มน้ำโขงฝั่งซ้ายขวา 2. การก่อตั้งเมืองนครพนม ปลายกรุงศรีอยุธยา ถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น สมัยพระเจ้าตากสินมีการอพยพผู้คนจากลาวฝั่งซ้ายมาตั้งเมือง ราวพ.ศ. 2313 ถึง 2325 การจัดตั้งเมืองนครพนมขึ้นใหม่แทนเมืองเก่าที่ถูกทำลาย การสถาปนาเมืองโดยขุนนางลาวที่เข้ามาสวามิภักดิ์สยาม ขึ้นกับหัวเมืองประเทศสราช เช่น หนองคาย อุบลราชธานี 3. ยุคเมืองประเทศสราชและการควบคุมของกรุงเทพ พ.ศ. 2350 ถึง 2436 นครพนมในฐานะเมืองขึ้นกับศูนย์กลางสยาม การส่งเจ้าเมืองโดยตรงจากราชสำนัก การปกครองท้องถิ่นแบบมูลนายศึกเจ้าอนุวงศ์ พ.ศ. 2369 ถึง 2371 เมืองนครพนมมีบทบาทในการสนับสนุนกองทัพสยามปราบกบฏ 4. ผลกระทบจากการล่าอาณานิคมฝรั่งเศส พ.ศ. 2433 ถึง 2453 สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส พ.ศ. 2433 สยามเสียลาวฝั่งซ้ายให้ฝรั่งเศส นครพนมกลายเป็นเมืองชายแดนหน้าด้านฝั่งแม่น้ำโขง การตั้งด่านตรวจและควบคุมการค้า การอพยพชาวลาว การพัฒนาเส้นทางคมนาคมเพื่อความมั่นคง 5. ยุคเปลี่ยนถ่านสู่จังหวัด พ.ศ. 2476 หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2472 นครพนมถูกจัดระเบียบเป็นจังหวัด การตั้งหน่วยราชการต่างๆ ความตึงเครียดช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 6. สงครามเย็นและยุคคอมมิวนิสต์ พ.ศ. 2498 ถึง 2525 สงครามอินโดจีน สงครามเวียดนาม พ.ศ. 2500 ถึง 2518 ฐานทัพสหรัฐอเมริกาในนครพนม สนามบินทหาร การสอดแนมและปฏิบัติการข่าวกรอง ขบวนการคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พ.ศ. 2510 ถึง 2525 เขตป่าเขาเรนครพนมเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของฝ่ายปฏิวัติ ปฏิบัติการทางทหารของรัฐบาลไทยในพื้นที่ภูเขา โครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาเพื่อความมั่นคง เพื่อสลายฐานคอมมิวนิสต์ 7. ยุคสันติภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจ หลัง พ.ศ. 2525 ถึงปัจจุบัน การฟื้นฟูเศรษฐกิจจากสงคราม การสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนม คำมวน การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน บทบาทด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม พระธาตุพนม วัดมหาธาตุ วิถีชีวิตริมโขง สรุปศึกสงครามสำคัญที่เกี่ยวข้องกับนครพนม เหตุการณ์ ปี พ.ศ. รายละเอียด ศึกเจ้าอนุวงศ์ พ.ศ. 2369 ถึง 2371 เมืองชายแดนรับบทสนับสนุนกองทัพสยามปราบกบฏ ผลพวงสนธิสัญญาฝรั่งเศส พ.ศ. 2433 สูญเสียลาวฝั่งซ้ายกลายเป็นเมืองหน้าด้าน สงครามโลกครั้งที่ 2 พ.ศ. 2482 ถึง 2485 มีการเตรียมรับมือฝั่งอินโดจีนและเวียดนาม สงครามเวียดนาม พ.ศ. 2500 ถึง 2518 สหรัฐอเมริกาใช้ฐานทัพในนครพนมเป็นจุดยุทธศาสตร์ ปราบปรามคอมมิวนิสต์ พ.ศ. 2510 ถึง 2525 มีกองกำลังคอมมิวนิสต์เคลื่อนไหวในเขตป่าเขา เจาะลึกยุคก่อนการตั้งเมืองนครพนม ก่อน พ.ศ. 2310 1. ร่องรอยอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์
ในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงบริเวณที่ปัจจุบันคือจังหวัดนครพนมมีหลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งชี้ถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์โดยเฉพาะยุคหินใหม่และยุคโลหะตอนต้นเช่นเครื่องมือหินขัดขวานหินเศษภาชนะดินเผาที่ขุดพบตามริมแม่น้ำโขงลำห้วยลานหินและถ้ำในเขตอำเภอนาแกธาตุพนมและท่าอุเทนแหล่งฝังศพแบบเนินดินและหลุมศพโบราณซึ่งสะท้อนความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายและระบบความสัมพันธ์ในสังคมดั้งเดิมการใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางคมนาคมทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับกลุ่มอื่นๆทั้งฝั่งลาวและเขมรหลักฐานเหล่านี้ชี้ว่าผู้คนในดินแดนนี้มีการรวมกลุ่มเป็นชุมชนมีความรู้ด้านเกษตรกรรมการทำภาชนะดินเผาและโลหกรรมอย่างเรียบง่ายก่อนที่จะพัฒนาเป็นสังคมเมือง 2. อิทธิพลของวัฒนธรรมทวารวดีล้านช้างและขอมดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือในยุคต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 19 ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาเป็นลำดับทวารวดีวัฒนธรรมทวารวดีที่มีศูนย์กลางในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแผ่ขยายมาทางตะวันออกผ่านทางการค้าและศาสนาพบโบราณวัตถุเช่นลูกบัตรแม่พิมพ์พระพุทธรูปและศิลปะพุทธเถรวาทในบางพื้นที่ของนครพนมขอมอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณแสดงอิทธิพลผ่านวัดอิฐวัดหินและโบราณสถานขนาดเล็กในแนวตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดเช่นศิลาแรงกำแพงเก่าฐานเจดีย์นครพนมอาจอยู่ในเส้นทางสื่อสารหรือการแผ่ขยายอิทธิพลของอาณาจักรขอมล้านช้างเป็นอิทธิพลสำคัญที่สุดช่วงก่อนพ.ศ. 2310 โดยเฉพาะจากอาณาจักรศรีสัตนโคณหุฏหรือล้านช้างเวียงจันทร์ภาษาศิลปะประเพณีและศาสนาแบบล้านช้างปรากฏชัดในพื้นที่มีการตั้งถิ่นฐานของชนพื้นเมืองกลุ่มลาวพวนลาวเวียงและลาวโศงจำนวนมากซึ่งเป็นรากฐานของประชากรนครพนมในยุคถัดมา 3. ชุมชนพื้นเมืองลาวพวนลาวเวียงลาวโศงก่อนยุคใหม่ก่อนการจัดตั้งเมืองนครพนมอย่างเป็นทางการพื้นที่นี้มีชุมชนพื้นเมืองอยู่แล้วได้แก่ลาวพวนมีถิ่นฐานดั้งเดิมจากแถบเชียงขวางลาวเหนืออพยพลงมาตั้งถิ่นฐานริมโขงลาวเวียงเดิมอยู่บริเวณเวียงจันทร์มีบทบาทสำคัญในด้านศาสนาและการปกครองลาวโศงไทยทรงดำแม้จะมีถิ่นเดิมจากเวียดนามเหนือแต่มีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานในแถบตะวันออกของนครพนมแต่ละกลุ่มมีระบบวัฒนธรรมภาษาและความเชื่อเฉพาะสะท้อนผ่านบ้านเรือนเครื่องแต่งกายการทำบุญและพิธีกรรมดั้งเดิมซึ่งยังมีอิทธิพลในบางหมู่บ้านจนถึงปัจจุบัน 4. ความสัมพันธ์ระหว่างลุ่มน้ำโขงฝั่งซ้ายและขวาก่อนที่แม่น้ำโขงจะกลายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนสมัยใหม่ภายหลังพ.ศ. 2436 ฝั่งซ้ายปัจจุบันคือสปป.ลาวและฝั่งขวาคือฝั่งไทยถือว่าเป็นพื้นที่เดียวกันของชุมชนชาติพันธุ์เดียวกันผู้คนข้ามไปมาทำการค้าทำไร่ทำนาและแต่งงานระหว่างสองฝั่งโดยเสรีความสัมพันธ์เชิงเครือญาติระหว่างเวียงจันทร์ธาตุพนมนั้นแน่นแฟ้นศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมเช่นพระธาตุพนมถือเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของทั้งสองฝั่งมาตั้งแต่สมัยโบราณหลังจากที่ฝรั่งเศสเข้ายึดครองลาวในพ.ศ. 2436 แม่น้ำโขงจึงกลายเป็นพรมแดนรัฐอย่างเป็นทางการทำให้ความสัมพันธ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นที่เคยแนบแน่นต้องแยกจากกันทางการเมืองเจาะลึกร่องรอยอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงนครพนมก่อนที่ชื่อนครพนมจะปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์
พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้เคยเป็นถิ่นฐานของผู้คนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ทั้งภูเขาป่าไม้และแม่น้ำสายใหญ่ซึ่งไม่เพียงเลี้ยงชีพแต่ยังเชื่อมโยงผู้คนกับโลกภายนอกมาตั้งแต่หลายพันปีก่อน 1. ร่องรอยมนุษย์ยุคหินใหม่และยุคโลหะหลักฐานทางโบราณคดีในพื้นที่จังหวัดนครพนมโดยเฉพาะในเขตอำเภอนาแกธาตุพนมและท่าอุเทนแสดงให้เห็นว่าพื้นที่นี้มีมนุษย์อาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยยุคหินใหม่หรือนีโอลิติกและยุคโลหะตอนต้นหรือ Early Metal Age ซึ่งมีอายุประมาณ 2,500 ถึง 4,000 ปีมาแล้วสิ่งที่ค้นพบได้แก่เครื่องมือหินขัดเช่นขวานหินและหินลับมีความเรียบมนสะท้อนถึงความชำนาญด้านการผลิตเครื่องมือเศษภาชนะดินเผาลวดลายเชือกทาบและลายขูดขีดบ่งบอกถึงการพัฒนาในด้านงานฝีมือและการใช้ภาชนะเก็บอาหารหลุมฝังศพและเนินดินพบโครงกระดูกที่ฝังร่วมกับของใช้เช่นลูกบัตรเปลือกหอยหรือเครื่องมือหินสะท้อนความเชื่อเรื่องชีวิตหลังการตายและระบบเครือญาติแหล่งโบราณเหล่านี้ไม่ได้กระจัดกระจายอย่างไร้ระเบียบหากแต่ชี้ให้เห็นถึงการตั้งชุมชนขนาดเล็กที่มีโครงสร้างทางสังคมวัฒนธรรมและความเชื่อในรูปแบบดั้งเดิม 2. แม่น้ำโขงเส้นเลือดหล่อเลี้ยงอารยธรรมแม่น้ำโขงไม่ได้เพียงเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนในนครพนมเท่านั้นหากยังเป็นเส้นทางคมนาคมธรรมชาติที่เปิดให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตั้งแต่ยุคโบราณการเดินทางด้วยเรือตามแม่น้ำโขงช่วยให้ชุมชนต่างๆติดต่อกันได้ทั้งในระดับท้องถิ่นฝั่งไทยฝั่งลาวและในระดับภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตอนล่างการค้าขายเบื้องต้นเช่นการแลกเปลี่ยนเกลือหินลูกบัตรและของป่าอาจเกิดขึ้นในระดับเครือญาติหรือเครือข่ายระยะไกลการถ่ายทอดวัฒนธรรมเช่นเทคนิคการทำภาชนะเครื่องประดับหรือลวดลายเฉพาะถิ่นที่มีรูปแบบคล้ายกับแหล่งโบราณคดีในสปป.ลาวและเวียดนามด้วยบทบาทนี้แม่น้ำโขงจึงเปรียบได้กับเส้นเลือดใหญ่ทางวัฒนธรรมที่หล่อเลี้ยงและเชื่อมโยงผู้คนในลุ่มน้ำนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวแม้ในยุคที่ยังไม่มีรัฐชาติ 3. ความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์การมีหลักฐานโบราณคดีจำนวนมากในพื้นที่นครพนมแสดงให้เห็นว่าผู้คนในภูมิภาคนี้มีการตั้งถิ่นฐานแบบถาวรไม่ใช่เพียงเร่ร่อนล่าสัตว์มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิประเทศลุ่มน้ำเช่นการเกษตรริมฝั่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติมีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณและชีวิตหลังการตายสะท้อนผ่านพิธีฝังศพและวัตถุประกอบพิธีสิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมลุกถิ่นที่จะสืบทอดต่อไปในยุคของเมืองรัฐและกลายเป็นจิตวิญญาณของชาวนครพนมในยุคต่อมา 2. อิทธิพลของวัฒนธรรมทวารวดีล้านช้างและขอมดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือในยุคต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 19 ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาเป็นลำดับทวารวดีวัฒนธรรมทวารวดีที่มีศูนย์กลางในลุ่มน้ำเจ้าพระยาแผ่ขยายมาทางตะวันออกผ่านทางการค้าและศาสนาพบโบราณวัตถุเช่นลูกบัตรแม่พิมพ์พระพุทธรูปและศิลปะพุทธเถรวาทในบางพื้นที่ของนครพนมอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณแสดงอิทธิพลผ่านวัดอิฐวัดหินและโบราณสถานขนาดเล็กในแนวตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดเช่นศิลาแรงกำแพงเก่าฐานเจดีย์นครพนมอาจอยู่ในเส้นทางสื่อสารหรือการแผ่ขยายอิทธิพลของอาณาจักรเขมรล้านช้างเป็นอิทธิพลสำคัญที่สุดช่วงก่อนพ.ศ. 2310 โดยเฉพาะจากอาณาจักรศรีสัตนครหุดหรือล้านช้างเวียงจันทร์ภาษา
ศิลปะ ประเพณี และศาสนาแบบล้านช้าง ปรากฏชัดในพื้นที่ มีการตั้งถิ่นฐานของชนพื้นเมืองกลุ่มลาวจำนวนมาก ซึ่งเป็นรากฐานของประชากรนครพนมในยุคถัดมาเจาะลึกชุมชนพื้นเมืองลุ่มน้ำโขงในเขตนครพนมก่อนยุคสมัยใหม่ก่อนที่รัฐไทยจะจัดตั้งเมืองนครพนมขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 23 พื้นที่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงแห่งนี้เป็นถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวหลายสายที่มีประวัติความเป็นมายาวนานพวกเขาคือผู้ก่อร่างสร้างวัฒนธรรมดั้งเดิมให้กับพื้นที่นี้ทั้งในด้านภาษาศิลปะความเชื่อและวิถีชีวิตชุมชนสำคัญได้แก่ 1. ลาวพวนถิ่นฐานดั้งเดิมเมืองเชียงขวางลาวตอนเหนือเหตุผลในการอพยพสงครามความไม่มั่นคงและคำสั่งโยกย้ายจากรัฐสยามในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์แหล่งตั้งถิ่นริมแม่น้ำโขงและลำห้วยในเขตอำเภอเรนูนครนาแกจุดเด่นทางวัฒนธรรมผ้าสิ้นลายจกลวดลายละเอียดด้วยเทคนิคจกพิเศษภาษาไทยพวนที่ยังคงใช้ในบางหมู่บ้านพิธีกรรมเช่นบวชสามเณรหมู่เดือน 5 และ22คอง 14 2. ลาวเวียงถิ่นฐานเดิมกรุงเวียงจันทร์เมืองหลวงของล้านช้างเวียงจันทร์อพยพหรือโยกย้ายมาในช่วงที่เวียงจันทร์ถูกราชสำนักสยามกวาดต้อนหลังศึกเจ้าอนุวงศ์พ.ศ. 2370 เป็นต้นมาแหล่งตั้งถิ่นใกล้ศูนย์กลางเมืองนครพนมโดยเฉพาะพื้นที่พระธาตุพนมจุดเด่นทางวัฒนธรรมภาษาเวียงสำเนียงลาวกลางชัดเจนความรู้เรื่องพระไตรปิฎกและวัดวาอารามช่วยวางรากฐานพุทธศาสนาในพื้นที่การสร้างวัดเวียงและการเป็นผู้นำพิธีกรรมประจำหมู่บ้าน 3. ลาวโซงหรือไทยทรงดำถิ่นฐานดั้งเดิมเวียดนามเหนือแถบเมืองเดียนเบียนฟูถูกกวาดต้อนหรืออพยพมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีต้นรัตนโกสินทร์แหล่งตั้งถิ่นบางชุมชนในเขตตะวันออกของนครพนมเช่นอำเภอนาแกจุดเด่นทางวัฒนธรรมเสื้อผ้าสีดำล้วนหรือผ้าทอทรงดำลวดลายขาวแดงบ้านเรือนแบบยกพื้นสูงหน้าจั่วแหลมพิธีแห่นางแมวและพิธีเลี้ยงผีประจำตระกูลไม่สักยันต์ไม่ตัดผมจรแตกต่างจากลาวอื่นความหลากหลายที่ผสานกันเป็นหนึ่งเดียวแม้แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์จะมีวัฒนธรรมของตนเองแต่ด้วยการอยู่ร่วมกันมายาวนานพวกเขาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมจนเกิดเป็นเอกลักษณ์ร่วมของวัฒนธรรมท้องถิ่นนครพนมซึ่งเห็นได้ชัดจากประเพณีบุญประจำปีการแต่งกายของผู้สูงวัยการพูดผสมสำเนียงอาหารท้องถิ่นที่รวมเทคนิคหลากหลายในหลายหมู่บ้านปัจจุบันยังคงรักษาวิถีดังเดิมเหล่านี้ไว้และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญเจาะลึกความสัมพันธ์ระหว่างลุ่มน้ำโขงฝั่งซ้ายฝั่งขวาก่อนพ.ศ. 2436ก่อนที่แม่น้ำโขงจะถูกกำหนดให้เป็นพรมแดนทางรัฐชาติในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 19 พื้นที่สองฝั่งแม่น้ำที่ปัจจุบันคือฝั่งไทยนครพนมและฝั่งลาวคำม่วนเวียงจันทร์ล้วนแต่เป็นพื้นที่วัฒนธรรมร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันที่เรียกรวมว่าชาวลาว 1. ไม่มีเขตแดนมีแต่เส้นทางแม่น้ำโขงไม่ได้แบ่งแยกผู้คนแต่ทำหน้าที่เป็นเส้นทางเชื่อมโยงสำคัญชาวบ้านจากฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสามารถข้ามไปมาทำไรปลูกข้าวจับปลาและตั้งหมู่บ้านใกล้กันได้อย่างเสรีตลาดนัดตามท่าน้ำริมแม่น้ำโขงเช่นบริเวณธาตุพนมและเมืองท่าแขกมีการค้าขายแลกเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง 2. ความสัมพันธ์เชิงเครือญาติและการแต่งงานมีการแต่งงานข้ามฝั่งจำนวนมากทำให้ตระกูลและเครือญาติเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นพิธีกรรมทางศาสนาเช่นบวชพระ
ทำบุญอุทิศให้บรรพบุรุษล้วนมีรากวัฒนธรรมร่วมกันโดยไม่แบ่งฝั่งภาษาวรรณกรรมและดนตรีพื้นบ้านเช่นหมอลำพิณใช้รูปแบบเดียวกันโดยไม่แบ่งฝั่ง 3. พระธาตุพนมศูนย์กลางศรัทธาเหนือพรมแดนพระธาตุพนมคือศูนย์กลางความศรัทธาของชาวลุ่มน้ำโขงทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะกลุ่มที่นับถือพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทผู้คนจากฝั่งลาวเดินทางมานมัสการทุกปีในช่วงเทศกาลนมัสการพระธาตุงานบุญเดือน3หรือบุญพระธาตุถือเป็นเทศกาลร่วมที่ไม่มีคำว่าชายแดนมากั้น 4. จุดเปลี่ยนพ.ศ. 2433 สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสหลังวิกฤตการณ์รศ. 112 พ.ศ. 2433 สยามจำต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศสแม่น้ำโขงถูกกำหนดให้เป็นเส้นพรมแดนถาวรแบ่งเขตการปกครองอย่างชัดเจนความสัมพันธ์ของผู้คนสองฝั่งถูกแทรกแซงด้วยนโยบายการเมืองและข้อจำกัดทางกฎหมายผลที่เกิดขึ้นคือชุมชนวัฒนธรรมเดียวกันต้องแยกกันโดยปริยายแต่ความผูกพันทางใจความเชื่อและสายเลือดยังเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งจนถึงปัจจุบัน